สวัสดีค่ะวันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เป้มีสูตรบราวนี่คีโตง่ายๆมาฝากค่ะสูตรนี้ทำได้ง่ายๆแล้วก็ส่วนผสมไม่มากอีกเช่นเคยนะคะท่านใดที่ชื่นชอบผงโกโก้เนี่ยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้ไข่ไก่2ลูกนะคะเราก็จะตอกไข่ลงไปในชามผสมค่ะ หลังจากเราตีไข่ให้เข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปตามด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปนะคะสูตรนี้เป็นสูตรไม่หวานมากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหวานเนี่ยก็เพิ่มน้ำตาลหล่อฮังก๊วยได้นะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากนั้นก็จะใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปค่ะตามด้วยผงโกโก้นะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาเกลือชมพู แล้วก็ค่อยๆตะล่อมคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะถ้าส่วนผสมของเราเนี่ยข้นเกินไปเราก็จะเติมน้ำได้นะคะเป้ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ก็จะได้ส่วนผสมของบราวนี่ประมาณนี้นะคะเราไม่ต้องการให้ส่วนผสมเหลวเหมือนเค้กนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องการให้ส่วนผสมของบราวนี่ในแห้งเกินไปนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำใส่พิมพ์เลยค่ะให้เพื่อนๆลองด้วยกระดาษไขแล้วก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะตัวไม้พายเนี่ยก็จะติดมากเลยนะคะเพราะว่า texture ของบราวนี่เขาก็จะเหนียวมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทาน้ำมันนะคะกับไม้พายนะคะแล้วก็เกลี่ยหน้าขนมก็จะช่วยให้ตัวของขนมบราวนี่นะคะไม่ติดไม้พายนะคะก็ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ เราก็ได้บราวนี่ที่พร้อมนำไปอบแล้วนะคะวันนี้ก็จะนำเข้าเตาอบนะคะประมาณ18นาทีนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มตรงไปตรงกลางขนมนะคะถ้าขนมแห้งแล้วเนี่ยก็ให้นำออกเลยนะคะอย่าอบนานนะคะเพราะขนมจะแห้งนะคะหลังจากนั้นก็พักให้เย็นเขาก็จะเซ็ตตัวแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ผสมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะเราจะนำไปไมโครเวฟประมาณ1นาทีนะคะก็จะได้ซอสช็อกโกแลตแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไปราดบนขนมให้ทั่วเลยค่ะถ้าเพื่อนๆดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยขมเกินไปนะคะเพื่อนๆก็สามารถเติมเมเปิลไซรัปลงไปได้เล็กน้อยนะคะแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยเป้ชอบความเข้มข้นนะคะรสชาติที่เข้มข้นนะคะก็ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเนาะก็ให้เพื่อนๆปรับความหวานตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเป้ก็จะโรยด้วยเกลือชมพูเม็ดใหญ่อีกเล็กน้อยนะคะเพราะเป็นอะไรที่เข้ากันมากดาร์กช็อกโกแลตกับความเค็มเล็กน้อยของเกลือนะคะก็จะเป็นอะไรที่เข้ากันนะคะเพื่อนๆไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะพักให้เย็นสนิทประมาณ1ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นเราก็นำออกมาตัดได้เลยค่ะใครจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะแล้วค่อยทานวันรุ่งขึ้นก็ได้ค่ะจากนั้นเราก็จะมาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ
สูตรนี้เป็นอะไรที่แนะนำเลยนะคะคนไหนที่ชอบความเข้มข้นของผงโกโก้นะคะแล้วก็ท่านใดที่ชอบดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยให้ลองทำดูเลยนะคะเพราะเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะคะแล้วเกลือชมพูแบบเม็ดหยาบๆเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่ตัดกันกับช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะเราก็ได้บราวนี่คีโตง่ายๆแล้วค่ะที่ไม่ใส่แป้งนะคะไม่ใช้น้ำตาลนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่เนยด้วยค่ะทำง่ายมากๆเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะว่า texture ข้างในเป็นยังไงคือสูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะแนะนำเลยค่ะเห็นไหมคะลองไปทำทานกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ